รายงานข่าวว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเดินทางไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์กลาโหมแห่งชาติในกรุงเปียงยางนะครับซึ่งทางด้านคิมจองอึนนั้นเนี่ยมีการเดินหน้าพัฒนาโครงการดาวเทียมทางทหารเป็นภาระหน้าที่ที่สำคัญที่ทุกภาคส่วนนั้นต้องร่วมกันพัฒนาเพื่อป้องกันตนเองและป้องกันอธิปไตยตลอดจนความมั่นคงแห่งชาติจากภัยคุกคามภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบของสหรัฐและภัยคุกคามอื่นๆนะครับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือบอกว่าแม้การยิงจรวดส่งดาวเทียมครั้งที่ผ่านพ้นไปจะไม่เป็นไปตามแผนก็ตามแต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายนั้นเนี่ยอย่าท้อแท้อย่าผิดหวังเดินหน้าพัฒนาต่อไปจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวว่าเกาหลีเหนือนั้นส่งจรวดปล่อยดาวเทียมมาริยองวันออกจากสถานีปล่อยจรวดโซแฮในจังหวัดพยองอันเหนือทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ทว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับความพยายามดังกล่าวนั้นเป็นความต้องการส่งดาวเทียมสอดแนมครั้งที่2ต่อจากความสำเร็จในการส่งมาริยองวันซึ่งเป็นดาวเทียมสอดแนมทางทหารดวงแรกของประเทศเมื่อวันที่21พฤศจิกายนปี2566ตามการรายงานเบื้องต้นนั้นบอกว่าเกาหลีเหนือระบุด้วยว่าจรวดเชื้อเพลิงหรือว่าบูสเตอร์ขั้นที่1ระเบิดกลางอากาศซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวกับน้ำมันที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่และตอนนี้กำลังตรวจสอบอย่างละเอียดอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ก็บอกว่าการใช้เชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวกับน้ำมันเป็นก้าวใหม่สำหรับเกาหลีเหนือและบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากทางด้านรัสเซียขณะที่สำนักงานคณะกรรมการเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ก็วิเคราะห์เบื้องต้นว่าความล้มเหลวน่าจะเกี่ยวข้องกับปัญหาการเผาไหม้เครื่องยนต์และอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพื่อเตรียมความพร้อมกลับมาส่งจรวดปล่อยดาวเทียมดวงนี้อีกครั้งหนึ่งครับความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะก่อนหน้านี้มีการรายงานว่ามีวัตถุปริศนาซึ่งเขาก็เชื่อว่าเป็นใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือถูกพบเห็นบนถนนในกรุงโซลของเกาหลีใต้แล้วก็จากการเปิดเผยของเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้ระบุว่าบอลลูนปริศนาจำนวนหนึ่งลอยข้ามพรมแดนจากเกาหลีเหนือมาที่เกาหลีใต้ซึ่งในนั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็มีการพบเห็นมากมายในบริเวณชายแดนขยองกีคังวอนกองทัพตอนนี้กำลังตรวจสอบนะคะรวมไปถึงมีการกำจัดด้วยนอกจากนี้นะคะยังมีการแจ้งเตือนไปยังพลเมืองที่อาศัยบอกว่าตอนนี้ต้องมีการงดกิจกรรมกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปสัมผัสกับวัตถุที่ไม่รู้จักแล้วก็ต้องมีการรายงานด้วยว่าถ้าพบเจอสิ่งเหล่านั้นไปยังฐานทัพทหารหรือว่าสถานีตำรวจที่มันใกล้ที่สุดคือก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีนักเคลื่อนไหวชาวเกาหลีใต้มีการปล่อยบอลลูนที่ผูกติดใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อข้ามพรมแดนเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนชาวเกาหลีเหนือต่อต้านการปกครองของคิมจองอึนและบางครั้งนอกจากที่จะมีเรื่องของใบปลิวแล้วก็ยังมีการแนบเงินจำนวนหนึ่งส่งไปให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของชายแดนขณะที่คิมคังอิลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของเกาหลีเหนือนะคะออกมาระบุแล้วก็ออกมาตอบโต้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบอกว่าจะมีการดำเนินการแบบตาต่อตาฟันต่อฟันรวมไปถึงเรื่องของการต่อต้านการส่งใบปลิวขยะอื่นๆที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในบริเวณที่มันใกล้กับพื้นที่ชายแดนด้วยค่ะครับก็คือฝั่งเกาหลีเหนือไปยั่วเขาฝั่งเกาหลีใต้ไปยั่วเขาก่อนส่งใบปลิวไปประมาณว่าอยู่เกาหลีใต้สบายนะฮะแล้วพวกคุณต้องต่อต้านระบบของคิมจองอึนนะพวกคุณถึงจะอยู่ได้สบายแบบอยู่ที่เกาหลีใต้อะไรแบบนี้นะฮะวันนี้เกาหลีเหนือก็ส่งบอลลูนข้ามมานะฮะแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในบอลลูนนั้นใส่ขยะมาใส่สิ่งปฏิกูลมาส่งข้ามแดนมานะฝั่งของเกาหลีใต้บอกนี่เป็นการเอาคืนที่เรียกว่าสมน้ำทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับไปดูที่ไต้หวันกันบ้างตั้งแต่ตอนเลือกตั้งผู้นำไต้หวันคือไต้หวันคุณผู้ชมครับการเลือกตั้งเขาเลือกตั้งผู้นำก็คือตัวประธานาธิบดีแยกออกจากการเลือกตั้งสสดังนั้นนะครับมันเลยเกิดเหตุผมก็บอกตั้งแต่ตอนเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆว่าผู้นำนะครับก็คือยังได้ผู้นำจากพรรคเดิมนั่นก็คือมาจากพรรคDPP นะฮะอย่างไล่ชิงเต๋อก็แต่งตั้งเป็นผู้นำกันไปสาบานตนไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าสสในสภานั้นคุณผู้ชมของทางด้านไต้หวันเขาเรียกว่าสภานิติบัญญัตินะกลายเป็นว่าฝ่ายค้านมีจำนวนสสมากกว่าฝ่ายรัฐบาลแล้วทีนี้เมื่อวานเปิดประชุมสภาครั้งแรกคุณผู้ชมมันเกิดความวุ่นวายความวุ่นวายคืออะไรครับคือฝ่ายค้านเขาเสนอกฎหมายปกติกฎหมายในสภามันจะมาจากฝ่ายรัฐบาลใช่ค่ะกฎหมายฝ่ายค้านมันจะถูกตีตกเพราะยังไงเพราะเสียงรัฐบาลมันต้องเยอะกว่าฝ่ายค้านแต่นี่ฝ่ายค้านเสียงมากกว่าฝ่ายค้านสสเพราะเขาเลือกแยกไงเขาเลือกแยกประชาชนส่วนใหญ่เลือกไล่ชิงเต๋อเป็นประธานาธิบดีแต่พอเลือกสสไปเลือกสสฝ่ายค้านสสมากกว่าทีนี้ฝ่ายค้านเขาก็เสนอกฎหมายเข้าสภาคุณผู้ชมครับกฎหมายที่ว่านั้นเขาเป็นกฎหมายไปลดอำนาจประธานาธิบดี
นะฮะคือไปลดอำนาจของผู้นำประเทศในการที่จะไปดำเนินการกับงบด้านกลาโหมหรือว่างบด้านความมั่นคงของประเทศนะแล้วปรากฏว่าเป็นอย่างไรฮะปรากฏว่าเมื่อกฎหมายนี้เข้าสู่สภาครับคุณผู้ชมครับพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งเป็นกลุ่มชาตินิยมในไต้หวันเนี่ยสนับสนุนการรวมตัวกลับสู่การเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนเนี่ยครับปรากฏว่าเสนอกฎหมายนี้เข้าไปแล้วผ่านสภาครับคือเสียงมากกว่าไงกฎหมายผ่านสภาคุณผู้ชมนะฮะคือหมายความว่าไต้หวันจะมีการประกาศบังคับใช้กฎหมายไม่ให้ตัวประธานาธิบดีเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณด้านกลาโหมครับมันเลยกลายเป็นเรื่องวุ่นไงนะฮะคือประธานาธิบดีไม่มีอำนาจอะไรแล้วนะครับถูกลดบทบาททันทีครับแบบนี้ปรากฏว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติจากพรรค DPP ก็กล่าวหาพรรคก๊กมินตั๋งทันทีนะครับรวมถึงพรรคประชาชนไต้หวันว่าพวกคุณกำลังบ่อนทำลายประชาธิปไตยของไต้หวันด้วยการขยายกำกับดูแลฝ่ายบริหารโดยสภานิติบัญญัติประนามร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นเสมือนเนี่ยครับกล่องดำขณะที่พรรคในส่วนของก๊กมินตั๋งก็บอกว่านี่มันคือการปฏิรูปไงโอ้โหนี่มันคือการปฏิรูปนะครับด้านนอกสภาก็มีผู้ประท้วงทั้งสองฝ่ายนะฮะฝั่งที่สนับสนุนฝ่ายค้านก็มาฝั่งที่สนับสนุนฝ่ายรัฐบาลก็มาแต่อย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมครับการเมืองไต้หวันน่าสนใจมากเพราะตัวไล่ชิงเต๋อนั้นเนี่ยครับเสียงในสภามีน้อยกว่าฝ่ายค้านนะแต่เวลาออกกฎหมายนี่แหละอันนี้เป็นเรื่องตอนนี้แหละครับมันสนุกคือนี่ครั้งแรกนะโดนออกกฎหมายจำกัดเนี่ยการเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีหรือว่าจำกัดการใช้อำนาจของประธานาธิบดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากไต้หวันนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่จีนนะคะเพราะว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปที่จีนแล้วก็มีการประเมินว่าภาพรวม GDP หรือว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของจีนในปีนี้จะมีการคาดการณ์ว่าเติบโตประมาณเท่าไหร่ซึ่ง IMF ก่อนหน้านี้ที่เขาเดินทางไปเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4.6 ปรากฏว่าตัวเลขนะคะการขยายตัวเศรษฐกิจจีนในไตรมาสแรกขยายตัวเกินคาดค่ะอยู่ที่ 5.3% เนื่องจากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนไม่ว่าจะเป็นแรงหนุนจากภาคการส่งออกที่แข็งแกร่งหรือว่าข้อมูลของผู้บริโภคเองก็ตามอย่าง2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางการจีนเขามีการประกาศมาตรการช่วยเหลือเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เพราะก่อนหน้านี้หลายคนกังวลเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นที่จีนปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คือการยกเลิกอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยขั้นต่ำก็ทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนมันเติบโตมากขึ้นแต่ว่าทางการของ IMF ก็มีการเตือนว่าถ้าเกิดมองแบบนี้ในระยะยาวๆเนี่ยประชากรของจีนเนี่ยสูงวัยเพิ่มมากขึ้นอัตราการเติบโตมันจะลดลงก็มีโอกาสที่เศรษฐกิจจีนนั้นอาจจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ 3.3% ภายในปี 2029 ก็เป็นไปได้ค่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพอากาศของสหรัฐนั้นได้สูญเสียเครื่องบินรบไปอีก1 ลำนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ยปรากฏว่าเครื่องบินรบเนี่ยครับได้ตกใกล้กับสนามบินนานาชาติในรัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐอเมริกาช่วงเวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงโดยมีการรายงานว่าขณะเกิดเหตุนั้นมีนักบินอยู่บนเครื่องเพียงคนเดียวและสามารถหนีออกจากตัวเครื่องหลังเกิดเหตุได้และก็บาดเจ็บสาหัสมีการช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลนะครับตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าฝั่งของล็อกฮีดมาตินผู้ผลิตเครื่องบินรบนะครับสัญชาติสหรัฐอเมริการะบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเครื่องบินรบ F-35 เดินทางออกจากเมืองฟอร์สเวิร์ธเท็กซัสนะครับเพื่อกลับไปยังฐานทัพอากาศเอสเวิร์ธใกล้ลอสแอนเจลิสเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยนะครับตกหลังจากที่นักบินเนี่ยหยุดเพื่อเติมเชื้อเพลิงที่ฐานทัพอากาศเคิร์ทแลนด์ในนิวเม็กซิโกนะครับแล้วปรากฏว่าพอจะนำเครื่องขึ้นเนี่ยบินต่อเนี่ยคุณผู้ชมเครื่องไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรก็ไปชนกับเนินเขาปรากฏว่าผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับที่เขาขับรถอยู่เขาบอกว่าอยู่ๆเนี่ยเขาก็เห็นเครื่องบินเนี่ยพุ่งแล้วก็หายแวบไปสักพักเนี่ยก็เกิดกลุ่มควันเนี่ยนะนี่ฮะมันก็ไหม้แบบนี้เลยครับไม่เหลือซากเลยคุณผู้ชมนะครับสำหรับในส่วนของเครื่องบินทหารในนิวเม็กซิโกเนี่ยคุณผู้ชมปีนี้เนี่ยตกมาแล้ว2 ครั้งเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ F-16 Fighting Falcon เนี่ยก็ตกมาแล้วตอนนั้นนักบินก็ได้รับบาดเจ็บคราวนี้เนี่ยเป็น F-35 นะตกอีกลำหนึ่งโชคดีว่านักบินนั้นก็แค่ได้รับบาดเจ็บมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ